coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming. โอ้ยน้ำท่วมค่ะตอนนี้เรามาปั่นจักรยานไปเที่ยวนะคะเห็นไหมคะนี่จักรยานปิยนุชค่ะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวตลาดนะคะเห็นไหมคะคนเดินกันเต็มเลย คลองกลายเป็นน้ำเน่าเต็มไปหมดเลยค่ะเริ่มแล้วค่ะจ่ายตลาดเสร็จแล้วเรากำลังจะปั่นกลับบ้านนี่เลยซื้อกับข้าวเสร็จแล้วค่ะวันนี้เป็นวันแรกที่กลับมาอยู่บ้านหลังจากที่น้ำท่วมแล้วเราต้องกลายเป็นผู้ประสบภัยและอพยพไปอยู่ที่แถวดอนเมืองนะคะ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับบ้านค่ะมาอยู่บ้านด้วยความที่หิวโหยเราก็เลยต้องออกมาตลาดเห็นไหมคะคนเดินไปตลาดเยอะแยะมากมายเลยโอ้ยปั่นยากปั่นยากมากปั่นยากมากขอเปลี่ยนเกียร์ก่อนนะคะหลังจากที่ทุลักทุเลเปลี่ยนเกียร์เรียบร้อยแล้วค่ะเรากำลังจะปั่นลุยน้ำโอ้ยปั่นต้านลมด้วยด้วยกันแล้วใกล้จะพ้นน้ำแล้วใกล้จะพ้นน้ำเย้สิ่งที่แห้งแล้วปั่นขึ้นสะพานยากจังเลยนักก็นักแล้วเราจะลงน้ำอีกรอบแล้วตอนนี้เราไม่ต้องปั่นแล้วค่ะเราปล่อยให้จักรยานไหลอย่างเดียวค่ะไม่ต้องปั่นแล้วค่ะปล่อยให้จักรยานไหลอย่างเดียวค่ะสบายแล้วค่ะลงน้ำแล้วค่ะลงน้ำแล้วค่ะน้ำแล้วค่ะปิดก่อนนะคะโอ้ยเราโดนแซงมาเลี้ยวเข้าหมู่บ้านแล้วค่ะโอ้ยตรงนี้น่ากลัวค่ะขอปิดก่อนนะคะเห็นไหมน้ำท่วมทำให้คนคุยกันดีขึ้นมิตรภาพดีขึ้นเยอะออกมาทักกันใกล้จะถึงบ้านแล้ว